ดีครับวันนี้มาต่อจากโมดูลก่อนเลยนะครับนี่จะเป็นเซนเซอร์วัดน้ำฝนนะครับตรวจจับน้ำฝนแล้วก็ความชื้นบนแผ่นเกล็ดตัวนี้นะครับถ้าสังเกตก็จะมีพวกหยดน้ำนะครับเอาไว้สำหรับตรวจจับกรณีถ้าเกิดฝนตกนะครับเราก็จะรู้จากปริมาณน้ำที่อยู่บนแผ่นเกล็ดซึ่งหลักการก็จะคล้ายกับโมดูลก่อนหน้านี้ที่ได้ทดสอบไปเรื่องของการวัดความชื้นในดินนะครับซึ่งก็จะมีตัวเซนเซอร์ต่อเข้ากับตัวคอนโทรลออกเป็นอนาล็อกอินพุตเข้าที่ ESP8266 channel 1และอีก channel 1เป็นดิจิตอลนะครับโดยที่ดิจิตอลจะส่งออกตามตัวการเซตติ้งของตัวความต้านทานต่ำค่าได้ตัวนี้ซึ่งก็สามารถเลือกใช้ได้ระหว่างอนาล็อกอินกับดิจิตอลก่อนในวันนี้ผมคล้ายกับโมดูลก่อนนะครับก็จะมีแผ่นเกล็ดเซนเซอร์ตัวนี้วัดปริมาณน้ำฝนนะครับแล้วก็เรื่องของความชื้นด้วยแล้วตัวคอนเวิร์ตจากเซนเซอร์ไปเป็นอนาล็อกอินพุตเข้าอย่างโมดูล ESP8266ก็มีดัมเปอร์ทุกทีเนล16เส้นการต่อวงจรนะครับก่อนต่อตามรูปนี้นะครับโดยที่ผ่าเซนเซอร์จากแผ่นเกล็ดตัวนี้2เส้นเข้าที่ตัวคอนเวอร์เตอร์นะครับแล้วก็แทนออกมาเป็นอนาล็อกอินพุตชานเนล1แล้วก็เป็นดิจิตอลชานเนล1โดยที่จะมีไฟเลี้ยง3.3ไฟเลี้ยงด้านบนนะครับสีส้มกับเหลืองต่อไป3.3โวลต์ตัวนี้เข้าเป็นดิจิตอลนะครับส่วนที่3เป็นอนาล็อกเข้าที่ A0ครับเดี๋ยวไปต่อวงจรตามรูปกันนะครับผมครับหลังจากต่อวงจรเสร็จนะครับก็ให้นำโค้ดมาอัพโหลดเข้าไปยัง ESP8266จากอัพโหลดเซตนะครับก็ให้กดซีเรียลมอนิเตอร์นะครับเซตไปที่เซตบอร์ดเรทไปที่ 9,600 นะครับก็จะเห็นค่าเซนเซอร์มาตอนนี้จะเป็นค่าแม็กซิมัมนะครับก็เพราะว่ายังไม่มีน้ำอะไรบนตัวแผ่นเกล็ดนะครับก็จะกลายเป็นค่าแม็กซิมัมครับผมจะลองน้ำตัวนี้จำลองเหมือนเป็นฝนตกนะครับที่ซีเรียลมอนิเตอร์ก็จะเห็นค่ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับประมาณ500กว่ายิ่งกระจายกันนะครับค่าก็จะลดลงก็เหมือนกับว่าฝนปริมาณฝนเยอะผมมองฝั่งตอนนี้แผ่นเกล็ดก็วัดได้ประมาณ700ก็เดี๋ยวผมจะซิมูเลตให้ตัวดินถลักถูกทิศนะครับนี่ก็คือดินถลักถูกทิศนะครับมาจาก600ลงมาประมาณ570ค่าที่เราเซตไว้น่าจะอยู่ในช่วง620จนถึง570ถ้าสังเกตที่ไฟตัวโมดูลคอนเวิร์ตนะครับไฟแดงก็จะติดเซนเซอร์ตรวจจับน้ำฝนก็ลองนำไปอะแดปใช้กันดูนะครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมกันครับสวัสดีครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตามแล้วก็ติ๊กที่เห็นโพสต์ก่อนนะครับแล้วก็ติ๊กที่เปิดการแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดในบทถัดไปนะครับผม